คงไปขยับโดนอะไรแล้วมันก็หายไปเนาะไม่รู้ลุงเล่าถึงตอนไหนย้อนกลับไปใหม่แล้วกันขอโทษถ้าเกิดมันซ้ำนะขอโทษเอ่อีตอนช่วงที่ได้เกี่ยวกับใบหน้าของอาจารย์ศิลป์แล้วเนาะหลังจากนั้นมาก็อาจารย์ศิลป์ก็ได้มีการเอาสองคนเนี้ยมาแมทนะครับโดยเฉพาะตัวร่างของคนนั่นก็คืออาจารย์ชำเลืองนะครับมาแมทเพราะฉะนั้นอาจารย์ชำเลืองท่านก็เป็นต้นแบบของพระเยซูด้วย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าองค์พระเยซูที่มีร่างกายงดงามเป็นเรื่องการตรึงกางเขนน่ะมันเกิดจากอาจารย์ชำเลืองได้ใช้ร่างกายตัวเองเนาะเป็นต้นแบบ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดในงานศิลปะเนี่ยนอกจากที่เราจินตนาการแล้วเราต้องอาศัยข้อมูลเรื่องจริงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำงานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ฝากผลงานไว้บนแผ่นดินเนี่ยเราจะต้องใช้ข้อความบันทึกที่มันเป็นจริง นะครับบางคนนี่อุปโลกขึ้นมาแล้วทำผิดเพี้ยนอย่างคราวที่แล้วลุงเล่าเรื่องการใช้พระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ตอนนั้นลุงสะเทือนใจมากเนาะไปกลับฟิล์มนี่อีกด้านหนึ่งทำให้เหรียญตราของท่านเปลี่ยนไปแสกพระเกศาท่านเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่งเพราะนั้นมันทำให้คนยุคหลังๆที่เขาไม่มีข้อมูลเขาก็ไปยึดถือตามนี้มาเป็นต้นครั้งหนึ่งลุงได้เคยไปช่วยออกแบบงานปฏิทินของบริษัทICC นะครับตอนนั้นทำเป็นรูปสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีหรือพระพันปีหลวงปัจจุบันนะครับลุงก็ให้เหล่าศิลปินเขียนรูปมาหลายท่านเนาะล้วนแล้วแต่ละท่านก็เมตตาคือท่านมีชื่อเสียงหมดแหละนะไม่ว่าจะเป็นพรชีวินไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ธนกรจะเป็นพี่ที่เขียนโปสเตอร์หนังทองดีหลายท่านนะรวมแล้วประมาณเกือบ10ท่านลุงก็ได้ทำแบบเป็นปฏิทินออกมาโดยอธิบายเรื่องเกี่ยวกับคุณลักษณะของสีแต่ละคนก็จะเป็นรูปดออิ่งบ้างบางรูปก็ใช้สีน้ำสีอะคริลิกสีน้ำมันนะครับบางคนก็ใช้สีผสมอาหารเพราะนั้นในปฏิทินอันนั้นหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยก็ได้รับรางวัลชนะเลิศเนาะแล้วก็ยังได้ออกแบบปฏิทินอีกหลายอันเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะอะไรเงี้ยก็ได้รางวัลชนะเลิศหมดคราวนี้มันมีอยู่รูปหนึ่งนะครับปรากฏว่าตอนที่ให้ศิลปินเขียนรูปเนี่ยเป็นรูปสมเด็จพระนางเจ้าซ่อนทรงใส่สายสะพายเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีหงส์ติดอยู่ที่ตรงไหล่เนาะโทษทีลุงอาจจะไม่ได้พูดราชาศัพท์ปรากฏว่าตอนที่เอางานออกพิมพ์ออกมาแล้วครับก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะเป็นคุณหญิงเนี่ยก็จะนำปฏิทินนี้ไปถวายสมเด็จพระนางเจ้าที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนั้นก็มีการรอกันแล้วว่าเดี๋ยวเครื่องจะออกกี่โมงปรากฏว่าท่านก็ให้ผู้ใหญ่ในบริษัทนะครับโทรตามตัวลงมาแล้วก็วักเต็มที่เลยนะคนตอนนั้นที่ในสวนจิตรลดาเนาะเป็นโรงเรียนสอนให้กับช่างสิบหมู่ที่เรียกว่าศิลปาชีพเนาะลุงก็อายมากเลยเนื่องจากว่าท่านบอกไปเอาเสื้อผ้าจากไหนมาพระราชินีท่านไม่เคยใส่ตรงนั้นตรงนี้ไปเรียกเจ้าหน้าที่ภูษาอาภรณ์มาปรากฏก็มีการโต้เถียงกันมากเลยเนาะเจ้าหน้าที่ท่านก็บอกว่าท่านไม่เคยใส่ชุดนี้มาก่อนไม่มีในประวัติศาสตร์เพราะนั้นเห็นไหมความละเอียดละออเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญครับถ้ามันไม่มีจริงแล้วเราไปอุปโลกใส่เข้าไปนะครับจะทำให้ความหมายของเสื้อผ้าอาภรณ์แม้กระทั่งคุณลักษณะเป็นเครื่องสูงผิดเพี้ยนไปเลยแต่ด้วยความมั่นใจของลุงว่าลุงขอเวลาสัปดาห์หนึ่งเนาะจะเคลียร์เรื่องปัญหานี้ให้ว่าจริงๆแล้วสมเด็จพระนางเจ้าท่านจะทรงใส่ชุดนี้เมื่อไหร่ปรากฏว่าตอนนั้นเครียดมากเนาะเพราะดันเผลอพูดไปว่าใช้เวลา1 สัปดาห์ตอนนั้นเองด้วยความเครียดก็ขับรถจากสวนจิตรลดาครับไปวัดมหาธาตุระบายความเครียดโดยการเดินดูของเก่าดูรูปเหรียญอะไรเงี้ยปรากฏว่าไปเจอคนขายปฏิทินกับหนังสือเก่าเจ้าหนึ่งครับวางรูปนี้บนปกหนังสือปี2515หรือไงเนี่ยครับเขาขายเล่มละ100 บาทซึ่งเป็นราคาที่แพงมากเลยนี่จริงว่าหนังสือมันเน่าเลยแต่มันมีหน้าปกรูปพระราชินีที่เป็นรูปถ่ายแล้วฉายรูปเดียวกับที่ลุงได้เสนอทำปฏิทินไปปรากฏลุงรีบให้สตังค์ตีรถกลับไปภายใน1 ชั่วโมงครับไปให้คุณหญิงท่านดูเนาะว่าสมเด็จพระนางเจ้าท่านทรงได้สวมชุดนี้จริงปรากฏว่าท่านก็โทรไป
ทีมเสื้อผ้าขององค์สมเด็จพระนางเจ้าเนาะก็มีการปี๊ดแตกกันเล็กน้อยครับวันนี้เห็นไหมอย่างนั้นดังนี้เนาะปรากฏในนั้นก็บันทึกว่าท่านทรงสวมใส่1 ครั้งนะครับออกไปรับแขกบ้านแขกเมือง1 คน ปรากฏว่าท่านก็เดินจูงมือลงมาข้างๆอาคารแล้วก็บอกว่าฉันขอโทษเธอนะนึกออกไหมในขณะที่ด่าลุงคนเป็นร้อยขอโทษข้างตึกเพราะนั้นแต่ถ้าเกิดลุงทำผิดจริงนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเนื่องจากว่ามันจะทำให้การบันทึกของประวัติศาสตร์เป็นไงผิดเพี้ยนไปเลยเพราะนั้นองค์ความรู้ตัวนี้มันจะต้องถูกต้องด้วยคราวนี้วันนี้ลุงก็มาเล่าหลายๆเรื่องเนาะเกี่ยวกับเรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่งอีกไม่กี่วันนี้คือวันที่28 ธันวาเนี่ยก็เป็นวันตรงกับวันปราบดาภิเษกที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงสถาปนาเมืองนะครับชื่อว่าเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทรเป็นครั้งแรกจากคำว่าบางเกาะนะครับกลายเป็นบางกอกเห็นไหมเมื่อก่อนนี้มันมีพ่วงนะเป็นติ่งแม่น้ำลำธารเนี่ยไหลเข้าไปในเมืองธนบุรีนะครับได้มีการขุดคลองขยายทำให้มีการค้าวิ่งเข้ามานายภาษีอากรยุคนั้นก็เป็นเก็บเบี้ยภาษีก็ทำงานต่อให้สมเด็จพระเจ้าตากสินคราวนี้พระเจ้าตากสินก็เลยทำการสถาปนาตัวเองเป็นราชวงศ์ธนบุรีนะครับอยู่ได้ประมาณ14 ปีนิดๆเราเรียกว่า15 ปีเนาะในยุคนั้นเป็นยุคทองจริงๆเนื่องจากว่าการค้าขายดีขึ้นยุคแรกนั้นคนจีนไม่เชื่อถือพระเจ้าตากสินเนื่องจากลึกๆก็คงอิจฉาเนาะคงจริงด้วยกังคงจริงด้วยกังมันลืออยู่ดีๆหรือเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยไหมมันน่าตกใจมากคราวนี้ด้วยการวางตัวดีครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินต่อมาคนจีนก็เชื่อถือให้ความเคารพนะครับว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินทำให้กรุงธนบุรีเจริญรุ่งเรืองภายในระยะเวลาไม่ถึง15 ปีสามารถรวบรวมประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องธรรมะศาสนาพุทธให้กลับมาเหมือนเดิมได้นะอันนี้ย้อนกลับมาตอนนี้ใครเคยได้ยินเนาะจังหวัดนครพนมมีองค์พระนาถพนมนะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ท่านทรงห่วงใยเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพุทธท่านทรงจารึกคำบัญญัติคำสอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพุทธบนแผ่นทองคำนะครับบุไว้ในองค์พระธาตุพนมเพราะนั้นจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเพราะนั้นต่อให้มีการถล่มทลายออกมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโบราณนะโบราณของอินเดียเนี่ยเขาจะไว้สิ่งสำคัญอยู่ไว้ล่างสุดนะครับแล้วเวลาอะไรมันถล่มปุ๊บเขาจะไปขุดเจอแต่คนไทยเนี่ยสมัยก่อนเชื่อว่าเอาไว้บนยอดสูงปรากฏว่าเวลาถล่มปุ๊บมันกระเด็นกระดอนหาไม่เจอนะครับทีนี้ในองค์พระธาตุพนมเนี่ยเขาเชื่อว่านะครับมันเป็นตำนานเนาะสร้างเมื่อประมาณปีพ.ศ. ที่7คือหลังจากพระพุทธเจ้าทรงนิพพานไป7 ปีก็มีพระเถระที่เป็นพระผู้วิเศษเหาะเหินในอากาศเขาก็สร้างตำนานให้มาดูอลังการเนาะมาทั้งหมด250 องค์จนคนภาคอีสานมีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดที่อินเดียเกิดที่ภาคอีสานเพราะต้นโพภาคอีสานมากกว่าอินเดียเองและปรากฏสิ่งที่สำคัญที่สุดในองค์พระธาตุพนมอย่างหนึ่งนะครับก็คือบนยอดปลายของยอดองค์พระธาตุพนมมีก้อนหินสีดำก้อนหนึ่งหลังจากเมื่อประมาณปี2517หรืออะไรเนี่ยเนาะลุงไม่แน่ใจพศนะเนื่องจากพอดีนึกขึ้นได้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้มันสอดคล้องกับพระเจ้าตากสินตอนที่มีการสถาปนาแล้วก็ทำการรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกพระธรรมขันธ์รวมแล้วได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบทนั้นบทนี้นะครับมันจะมี200 กว่าบท 2,000 กว่าบท227 ข้อของพระพุทธเจ้าที่บัญญัติให้พระสงฆ์เนี่ยรวมแล้วเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับบนยอดขององค์พระธาตุพนมมีก้อนหินก้อนหนึ่งโบราณเรียกว่าเหล็กเปียกนะครับปัจจุบันเอาไปไว้ในพิพิธภัณฑ์เล็กๆลุงเคยไปแอบดูเนาะมันเป็นก้อนหินเขามีความเชื่อว่าไอ้ก้อนหินก้อนนี้ไปไว้ข้างบนยอดขององค์พระธาตุพนมจะทำให้ไล่การฟ้าผ่าได้มันก็เหมือนสายรถฟ้าชนิดหนึ่งมั้งคนโบราณไม่รู้เขาไปเชื่อหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องแร่ธาตุได้ยังไงนะครับคราวนี้วันนี้มาละลุงจะเล่าเรื่องลุงเซนต้าละเนื่องจากว่าลุงเซนต้าก็ไม่ค่อยอะไรนะไม่ค่อยมีความสนิทสนมกับลุงเท่าไหร่เพราะว่าเกิดคนละยุคเนาะลุงอาจจะต้องใส่แว่นและอ่านบ้างละตอนนี้นะครับขอโทษด้วยนะครับอาจจะหล่อบ้างเล็กน้อยคราวนี้วันนี้ตอนเย็นนี่ลุงอาจจะว่างนะครับ
ใครจะเชิญลุงไปเป็นลุงเซนต้าได้นะเพราะพุงเนี่ยได้แล้วนะส่วนเขาเนี่ยอาจจะสั้นไปนิดนึงผมงอกเนี่ยไม่มีปัญหานะครับลุงเซนต้าเนี่ยจริงๆแล้วจริงๆลุงจดมาเนาะแต่ลุงไม่ได้เอามาลุงมาหาในอินเทอร์เน็ตปรากฏว่ามันไม่เหมือนกับที่ลุงจะพูดเลยอะ่ะก็เลยพยายามนึกนะครับลุงเซนต้าเนี่ยเดิมทีเดียวเป็นนักบุญนะครับเป็นบาทหลวงชาวตุรกีปัจจุบันเป็นพวกอะไรเอ่ยเป็นพวกศาสนาอื่นไปแล้วนะไม่ใช่ศาสนาคริสต์ละเป็นจำนวนมากเลยคราวนี้นักบุญเดิมทีเดียวท่านไม่ได้ชื่อซานตาคลอสท่านชื่อว่าเราเคยได้ยินเนาะเป็นบุรุษอ้วนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหนวดเขายาวเลยท่านชื่อนิโคลัสนะครับท่านเกิดประมาณปีคศ347น่าจะประมาณ700กว่าปีแล้วเนาะลุงก็เกิดไม่ทันหรือว่าตอนนั้นเกิดเป็นมดเป็นปวกก็ไม่รู้คราวนี้ปรากฏว่านักบุญนิโคลัสนะครับเป็นนักบุญที่ใจดีนะครับอยู่ในศาสนาคริสต์นิกายหนึ่งเนาะลุงขอข้ามไปเลยเนื่องจากว่าในศาสนาต่างๆมักจะมีนิกายต่างๆยิบย่อยไปแล้วก็ลุงก็ไม่อยากพูดถึงเนื่องจากว่าบางอันอาจจะไม่ถูกจริตกับอีกนิกายหนึ่งนะครับแต่สังเกตไหมเพลงอะไรนอกจากน้องลิซ่าร้องเป็นอันดับ1ของโลกแล้วมีเพลงอะไรอีกที่ฮิตกันร้องเป็นอันดับ1ของโลกยกเว้นวันนี้นะนั่นคือเพลง Happy Birthday นะครับร้องกันทั่วโลกเป็นอันดับ1ของโลกติดเทรนด์มาตลอดเลยปรากฏว่ามีเทรนด์อีกอันนึงก็คือเพลง Merry Christmas นะครับก็จะมีนักแต่งเพลงปรากฏว่าประสบความสำเร็จทำให้คนในศาสนาคริสต์ร้องเพลงนี้มากเลยนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมในการจัดงานประเพณีต่างๆเพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวตอนเย็นๆมั้งเขาก็จะกินไก่งวงกันเนาะส่วนลุงก็กินไข่ดาวเหมือนเดิมนะครับเป็นไก่งวงเรียกว่า